ยืนงงอะไรกันเนี่ยมีปลาฉลาม ไหนครับปลาฉลามอยู่ไหนมีปลาฉลามขนมเดี๋ยวเราพาไปดูปลาฉลาม ครับไปเลย เราก็จะไปดูโซนมินิซูนะคะก็จะมีอะไรนะมีนกแก้วไหนนกแก้วเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนครับไหนนกแก้วถ่ายไม่ได้จับไหนลิงกระรอกไงน่ะชอบปีนต้นไม้เหมือนกระรอกเลยนี่ตัวเล็กเหมือนกระรอกเลยไหม ไปไหน นั่นไงปลายต้นไม้ไงเห็นยัง ไปตรงไหน ตรงนี้ไงคะตรงนี้นี่ตรงนี้ลิงกระรอกอันนี้ก็ลิง อันนี้ก็ลิงอันนี้คืออะไรครับ อะไรนะ เต่า ไหนเต่าเจอยัง ไม่เจอแล้วตรงไหนบ้านเต่า อ๋ออยู่ในบ้านนี่ไง อันนี้คือเต่าซูคาต้านะคะเม่นไหนชี้สิครับเม่นอยู่ตรงไหน มีกี่ตัวครับ ตัวอะไร ว้าวเยอะมาก อิ่มแล้ว เอาไปฮิปโป ฮิปโปอิ่มแล้วครับ ดูหลับโยนกันก็จะเห็นไปยืนได้โยน โอ้โห ลูก ครับ หน้ากันครับหน้าครับ ครับ ไปดูนี่แพนด้าตัวใหญ่มากเลย ยื่นบัตรครับ แพนด้ากินไม้ไผ่แพนด้ากินต้นไผ่ลูก เห็นไหมครับ ต้นไผ่แสดงจริงไหม นี่ไงต้นไผ่ กินไม่ได้ไม่ใช่แพนด้าใช่ไหมคะ ต้นแสดงแพนด้าไหมโอ้ขึ้นแพนด้าปีนเหรอเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวมีแพนด้าตรงไหนก็อยู่ข้างบนด้วยอ่ะ เห็นไหม เหลือแล้วมันมีก็อะไรอ่ะก็ไม่ใครรู้มาต้องถ่ายแล้วนะ สีอะไรครับ เป็นสีดำขาว ดำขาวแพนด้ากินอะไรนะครับ แพนด้ากินต้นไผ่ โอ้โหสุดยอดไปเลย มาดูซิโอ้โหมีความสุขมีความสุข ครับโอเคโอ้โห นี่ไงเหมือนนั่นแหละตันแดงกินมันอ่ะ นี่ไง นี่ไง
ใช่เลยลูก ใช่นี่ ไปดูเร็ว อยู่ในนี้ไงอ่ะเรียกแม่มาด้วยนะ ไหนครับมีโคล่าอยู่ตรงไหนครับไหนเจอยังเจอโอ้นี่ไง เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วเฮ้ยกระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้วตาแดงตัวอะไรนะแม่มดแม่มดแม่มด แพนกวิน ไหนมันขึ้นมีกี่ตัวนะสิ นอน ไหนตัวไหนนอน นั้น ตัวนั้นนอนเป็นที่นอน แม่ไปดูอีกตัวหนึ่งดีกว่า ไหน